วันนี้มาชวนทุกคนทำเมนูง่ายๆสไตล์โฮมเมดทาร์ตคัสตาร์ดบลูเบอรี่คัมเบิลทาร์ตกรุบกรอบสอดไส้ระหว่างชั้นด้วยคัสตาร์ดหอมละมุนท็อปปิ้งด้วยบลูเบอรี่และครัมเบิลสูตรเค้กง่ายๆทานได้ทุกโอกาสไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกเรามาทำถาดก่อนนำเนยออกมาตีให้อ่อนจะใช้ไม้พายหรือใช้ตะกร้อมือก็ได้จะใส่เป็นเนยเค็มถ้าเพื่อนๆใส่เนยจืดก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยตีเนยจนอ่อนนุ่มดีแล้วขั้นตอนต่อไปจากใส่น้ำตาลทรายลงไปเราก็ใส่ตะกร้อมือตีให้น้ำตาลทรายและเกลือเข้ากันดีตีจนเข้ากันดีแล้วก็ปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่แดงลงไป1 ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลลาแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมจากนั้นก็ใส่แป้งลงไปจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์จากนั้นก็ใช้ไม้พายสับแป้งและส่วนผสมของเนยให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ต่อไปเราก็นวดส่วนผสมให้จับตัวเป็นก้อนเมื่อส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนได้แบบนี้ต่อไปเราจะนำไปแรปแล้วก็แช่เย็นไว้ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนจะนำไปแช่เย็นให้เราใช้ฟิล์มยืดห่อแป้งไว้เราก็รีดแป้งให้เรียบเนียนจากนั้นก็นำไปแช่เย็นประมาณ1 ชั่วโมงขั้นตอนต่อไปเรามาทำครัมเบิลส่วนผสมก็จะมีแป้งอเนกประสงค์น้ำตาลทรายแล้วก็เนยจะใส่เป็นเนยเค็มหากเพื่อนๆใช้เนยจืดก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยผสมแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่เนยลงไปคลุกเคล้าแป้งและเนยให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนเล็กๆร่วนๆได้ประมาณนี้จากนั้นก็นำไปแช่เย็นไว้ก่อนต่อไปเราก็มาทำตัวคัสตาร์ดใส่ไข่แดงทั้งหมด3 ฟองใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลลาจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปให้เราใส่แป้งข้าวโพดแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันใส่นมข้นจืดถ้าไม่มีก็สามารถเปลี่ยนเป็นนมสดได้เป็นนมที่มีความอุ่นไม่ร้อนจัดจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันถ้าอยากได้เนื้อคัสตาร์ดเนียนๆให้นำไปกรองขั้นตอนต่อไปให้นำคัสตาร์ดไปตั้งไฟอ่อนคนเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นเดือดจากนั้นเราก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาใส่เนยลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจนเนยละลายเมื่อเนยละลายดีแล้วเราก็พักคัสตาร์ดไว้ก่อนต่อไปเริ่มประกอบส่วนผสมของทาร์ตกันทาร์ตที่นำออกมาจากตู้เย็นจะนำไปกรุบใส่พิมพ์ทาร์ตใช้เป็นพิมพ์ทาร์ตแบบถอดก้นได้วัดจากด้านบนเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ20 เซนหรือประมาณ7 นิ้วครึ่งคลึงแป้งทาร์ตให้ทั่วพิมพ์ด้านข้างก็กดให้แน่นเบาๆเสร็จแล้วก็ตัดส่วนเกินด้านบนออกใช้ซ่อมจิ้มลงไปเบาๆให้ทั่วทาร์ตขั้นตอนต่อไปใส่คัสตาร์ดที่เราทำไว้ให้ทั่วทาร์ตปาดหน้าให้เรียบเนียนด้วยไม้พายจากนั้นโรยด้วยครัมเบิลที่เราทำไว้มากน้อยตามชอบ ตามด้วยบลูเบอรี่จะใส่เป็นบลูเบอรี่แช่แข็งจะ
จะเลือกใช้เป็นบลูเบอร์รี่สดก็ทำได้เหมือนกันจะโรยด้วยครัมเบิลตบท้ายอีกรอบตามด้วยอัลมอนด์สไลด์เสร็จแล้วก็นำไปเข้าอบแจ็คอบที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ35นาทีหรือจนกระทั่งได้หน้าสีเหลืองสวยสุกแล้วก็นำทาร์ตออกมาจากตู้เย็นส่งกลิ่นหอมมากๆรอให้อุ่นแล้วก็นำทาร์ตออกจากพิมพ์จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นตัดแบ่งได้ตามต้องการได้เลยหรือจะนำไปแช่เย็นก่อนก็ได้ตามชอบทาร์ตคัสตาร์ดบลูเบอร์รี่สูตรนี้ทำง่ายมากๆวัตถุดิบไม่เยอะได้เค้กอร่อยๆที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยตัวฐานทาร์ตจะมีความกรุบกรอบหอมเนยคัสตาร์ดไข่นุ่มละมุนรสชาติหวานกำลังดีตัดกับบลูเบอร์รี่รสเปรี้ยวและกรุบกรอบด้วยครัมเบิลด้านบนก็อร่อยมากๆใครชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ